ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเองตอนที่125 1 ถ้วยน้ำชาหลังจากนั้นนายน้อยเฉียนก็มาปรากฏตัวต่อหน้าหลิวอี้เชิงอีกครั้งข้าบอกแล้วท่านปู่ท่านย่ารักข้ามากที่สุดตั้งแต่นี้ข้าจะมีห้องของข้าเองในเรือนหลังใหม่นี้เฉียนว่านจินขาข้างหนึ่งยกขึ้นมาเหยียบบนกำแพงที่พังลงมามือสองข้างเท้าสะเอวท่าทางองอาจนักท่านปู่และท่านย่ารับปากเจ้าหลิวอี้เชิงกระพริบตาปริบแต่รากฐานได้ก่อขึ้นมาแล้วพวกเราจะขยายเพื่อสร้างเรือนอีกหลังได้อย่างไรหรือท่านปู่และท่านย่าจะมอบห้องเก็บสมุนไพรของนางให้นายน้อยผู้นี้เป็นไปไม่ได้นางต้องมีห้องปรุงยาถึงพื้นที่จะใช้ไม่มากแต่ยังต้องมีพื้นที่ไว้เก็บสมุนไพรถึงอย่างไรก็ไม่เหมาะให้นางและนายน้อยเฉียนมาอยู่ในเรือนหลังเดียวกันหลายปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเฉียนว่านจินและสมาชิกในครอบครัวของนางดีมากแต่นั่นไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าเขายังเป็นคนนอกไม่อาจให้เขาเข้าออกได้สะดวกเมื่อนางโตขึ้นนางไม่อยากทำผิดจารีตประเพณีในยุคสมัยนี้นางไม่ได้ห่วงชื่อเสียงของตนเองทว่านางไม่อยากให้ตระกูลหลิวต้องเสียชื่อต่างหากไม่ต้องกังวลข้าไม่คิดใช้ที่ส่วนตัวของเจ้าหรอกเฉียนว่านจินมองความคิดของนางออกทำเสียงขึ้นจมูกชี้นิ้วไปทางด้านหลังของเรือนหลังใหม่นายน้อยเห็นแล้วว่ายังมีพื้นที่เหลืออีกมากข้างหลังกำแพงพื้นที่ว่างตรงนั้นสามารถสร้างเรือนใหม่ได้อีก3 ห้องยกให้เจ้าคนเดียวเลยสถานที่นั่นเป็นแปลงผักสวนครัวของท่านย่าใช่ห้องของเจ้าอยู่ติดกับแปลงผักสวนครัวไงหลิวอี้เชิงจนคำพูดพอเจ้าปิดหน้าต่างเจ้าก็จะเห็นแต่โลกของเจ้าพอเจ้าเปิดหน้าต่างเจ้าจะได้เห็นผักกาดก้านขาวห้องของเจ้าจะเต็มไปด้วยกลิ่นผักชีหอมใหญ่ผักกาดและผักอื่นๆให้น่ารื่นรมอย่างไรล่ะหลิวอี้เชิงยกยิ้มทว่ามือคันยุบยิบอยากลงมือทุบตีคนนักเขารู้ว่าผักเจริญเติบโตในช่วงเวลาใดจะต้องใส่ปุ๋ยหมักธรรมชาติลงในแปลงผักกลิ่นปุ๋ยหมักจะน่ารื่นรมไปไกลเลยเฉียนว่านจินหันมาสบตากับแววตาโกรธครึ่งของเป่าเป้ยตัวน้อยความหยิ่งยโสหายไปทันทีเจ้าต้องการอะไรข้าบอกเจ้าให้นะว่าอย่าคิดทำอะไรผลีผลามทุกอย่างสามารถพูดคุยกันได้ท่านย่าช่วยข้าด้วยวันนี้เฉียนว่านจินถูกเป่าเป้ยตัวน้อยถือไม้ไผ่ก้านยาวไล่ตีสุดท้ายเรื่องราวก็ตกลงกันด้วยดีเฉียนว่านจินและหลานชาย2 คนของตระกูลหลิวจะอยู่ในเรือนหลังที่2ห้องรับรองที่เรือนหลักเอาไว้ให้แขกนอนแทนหลิวอี้เชิงจะย้ายไปอยู่ในเรือนหลังที่3ที่จะสร้างขึ้นมาใหม่แยกออกไปต่างหากมีสวนหย่อมเล็กๆใกล้กันส่วนแปลงผักสวนครัวของท่านย่าจะถูกเปิดหน้าดินใหม่อีกครั้งด้านนอกกำแพงจะไม่มีกลิ่นเหม็นลอยมาหลิวอี้เชิงจึงวางมือลงเมื่อรู้ว่าความปลอดภัยของตนเองได้รับการรับรองเฉียนว่านจินก็เดินออกมาหาหลิวอี้เชิงอีกยังโกรธอีกหรือข้าแค่ล้อเจ้าเล่นเท่านั้นเจ้าไล่ตีข้าวิ่งวนเสียหลายรอบหลิวอี้เชิงหรี่ตามองเขานางเคยคิดว่านายน้อยเฉียนแค่ซุกซนเล็กน้อยมาวันนี้เขาซุกซนมากจริงๆตอนเจ้าแนะนำคนให้มาสมัครงานที่ภัตตาคารนายน้อยเห็นว่าเขาอ้างชื่อของเจ้าข้าจึงไม่พูดอะไรรับเขาเข้ามาเป็นผู้ช่วยหลงจู้ฝึกให้เขากลายเป็นหลงจู้น้อย
ข้าน่ะดีกว่าพี่ชายของเจ้าสิอีกอย่าโกรธเลยนะถ้าเขาไม่ได้พูดจายียวนเหมือนเมื่อครู่นี้เขาดูดีเข้าเรื่องเข้าราวนักให้จื่อไปสมัครงานกับเจ้าแล้วใช่ข้าเพิ่งกลับมาจากเมืองหลวงเห็นเขานั่งรออยู่หน้าร้านมา2 วันแล้วฐานะของครอบครัวเขาไม่ค่อยดียังมีท่านย่าทิ้งเอาไว้ที่บ้านเขาไม่มีความสามารถอะไรพิเศษจึงหางานทำไม่ได้ข้าได้ยินว่าภัตตาคารของเจ้านั้นมีคนเข้าออกมากคนงานอาจไม่พอข้าแนะนำเขาไปหาเจ้าทำงานเป็นเสี่ยวหรือคอยวิ่งงานให้เจ้าให้เขาพอได้เงินบ้างแต่นางไม่คิดว่าเฉียนว่านจินจะให้หน้านางรับให้จื่อทำงานเป็นผู้ช่วยของหลงจูสำหรับนางนั้นนางแนะนำโอกาสดีให้ให้จื่อแล้วส่วนตัวเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ต้องใช้ความสามารถของตนเองไม่ต้องห่วงข้าเป็นพ่อค้าข้าไม่อาจพูดกลับไปกลับมาข้าได้เห็นคนดูแล้วเขามีความกล้าหาญไม่เกรงกลัวตราบใดที่ฝึกฝนเขาให้ดีเขาจะทำประโยชน์ให้อีกมากเฉียนว่านจินหาได้ใส่ใจเรื่องนี้นักข้ายังให้เขาอยู่ในเรือนด้านหลังของภัตตาคารได้ยินว่าเจ้าเคยรักษาย่าของเขามาก่อนขากลับมาจากบ้านคราวนี้เขาจะพาย่ามาอยู่ด้วยเรือนหลังนั้นก็เพียงพอให้พวกเขาอยู่หลิวอี้เชิงเผยสีหน้าแปลกใจนางหัวเราะช่างหาได้ยากนักเจ้าเป็นคนดีมากเฉียนว่านจินกรอกตาแล้วส่งเสียงในลำคอนี่เด็กโง่เจ้าควรรักษาย่าของเขาโดยไม่เก็บเงินข้าจะเป็นคนจ่ายให้เองสุดท้ายแล้วเฉียนว่านจินยังคิดให้หน้าเด็กหญิงโง่คนนี้เรือนหลังใหม่ของตระกูลหลิวเสร็จสมบูรณ์ในเดือน11ก็เข้าสู่ฤดูหนาวพอดีอากาศเย็นนักพวกเขามองหาวันให้เร็วขึ้นเพื่อจัดเลี้ยงเพื่อนบ้านและเพื่อนสนิทในเรือนหลังใหม่มีอาหารและเหล้าหมักมากมายเวลานั้นสมาชิกตระกูลหลิวย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนใหม่แล้วเรือนหลังใหม่นี้กว้างขวางและสว่างไสว3 เรือนหลังใหม่เรือนหลักเป็นห้องนอนของผู้ใหญ่และยังมีห้องนอนเพื่อรับรองแขกห้องครัวถูกสร้างขึ้นมาอีก2 แห่งในเรือนหลัก1 แห่งและในเรือนของเด็กๆอีก1 แห่งเรือนหลังที่3มีขนาดเล็กลงมาอยู่ติดกับห้องตรวจและห้องปรุงยาทางเข้าเรือนหลังที่2นี้มีสวนหย่อม4 แห่งเหมือนอย่างที่แบ่งเอาไว้ในตอนแรกเป็นของบุตรชายตระกูลหลิวและเฉียนว่านจินครั้งนี้เฉียนว่านจินไม่อายที่จะบอกใครต่อใครว่าเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของตระกูลหลิวเช่นกันไม่ว่าอย่างไรเขาจะต้องได้1 ห้องที่อยู่ในเรือนหลังเดียวกับบุตรชายของตระกูลหลิวเมื่อเขาอยากแนะนำตนเองเขาสามารถชี้ไปทางเรือนหลังว่านี่คือบ้านของเขาด้านหลังของเรือนที่2มีทางเข้าออกแยกออกไปต่างหากหลิวอี้เชิงอาศัยอยู่คนเดียวเปรียบกับทางเข้าของเรือนหลักและเรือนรองแล้วที่นี่มีพื้นที่เล็กกว่า1 ห้องเอาไว้ปรุงยาอีกห้องเป็นห้องนอนอีกห้องเป็นห้องเก็บของด้านนอกห้องเก็บของมีสวนหย่อมเล็กมีทางเดินปูด้วยหินสีฟ้ามีพื้นที่เหลือเอาไว้เดินข้างทางเดินเฉียนว่านจินบอกว่าจะเป็นแปลงดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าเขาจะเริ่มปลูกเมื่อสวนแห่งนี้เต็มไปด้วยดอกไม้จะกลายเป็นสถานที่ที่งดงามและน่ารื่นรมเหมาะสำหรับเป่าเป้ยผู้เฒ่าหลิวและฮูหยินผู้เฒ่าหลิวเชื่อเช่นนั้นพวกเขาอยากมอบสิ่งดีที่สุดให้นางเฉียนว่านจินมาจากครอบครัวมีฐานะเขาเป็นคนมองการไกลความเห็นของเขายังเข้าท่าอีกด้วยดังนั้นตลอดช่วงฤดูหนาว
ท่านปู่และท่านย่าของนางก็โมหารือว่าจะปลูกดอกไม้ชนิดไหนในสวนของนางฤดูหนาวมาถึงแล้วใกล้สิ้นปีประตูบ้านทุกหลังปิดสนิทไม่ค่อยมีคนออกมาเดินเล่นข้างนอกพวกเขาล้วนใช้เวลาอยู่ในบ้านสมาชิกครอบครัวพูดคุยกันช่างสนุกครื้นเครงทุกวันเฉียนว่านจินยังต้องคอยดูแลภัตตาคารในเมืองแต่มีที่นอน2 ที่ไปมาเส้นทางเดียวหลังเขาออกไปติดต่อการค้าพอมีเวลากลับมาจะอยู่ที่บ้านตระกูลหลิว3 วันบ้าง5 วันบ้างหรืออยู่เพียงวันเดียวครั้งนี้เขากลับมาพร้อมหินหลายขนาดบรรทุกมาในเกวียนบอกให้คนขนเข้าไปในเรือนด้านหลังเพื่อทำสวนหินหลิวอี้เชิงเห็นครอบครัวของนางขมีขมันคิดตกแต่งสวนหน้าเรือนให้นางมีสีหน้าจนใจแล้วในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าสวนหย่อมหน้าเรือนของนางมุมหนึ่งเป็นสวนไม้ไผ่สีเขียวอีกมุมหนึ่งปลูกต้นท้ออีกมุมหนึ่งถูกจัดเป็นสวนหินที่สมาชิกทุกคนมาช่วยกันไม่รู้ว่าตอนนั้นสวนของนางหน้าตาจะเป็นอย่างไรสิ้นเดือน11อากาศเย็นลงออกไปยืนข้างนอกพูดออกมาก็มีควันสีขาวใบหน้าถูกลมตีจนเจ็บปวดวันต่อมาหลิวอี้เชิงต้องเดินทางเข้าเมืองจึงโดยสารไปกับรถม้าของเฉียนว่านจินเดิมทีสมาชิกครอบครัวเป็นห่วงนางมากท่านย่าอยากไปกับนางด้วยแต่ถูกนางห้ามเอาไว้ข้างนอกอากาศเย็นเกินไปจนร่างกายของฮูหยินผู้เฒ่าหลิวไม่อาจทนได้หลิวอี้เชิงจึงไม่อยากให้ท่านย่าของนางไปกว่านางจะออกพ้นประตูบ้านของตระกูลหลิวร่างเล็กของหลิวอี้เชิงก็ถูกพันห่อเอาไว้เหมือนห่อเกี๊ยวแล้วให้เฉียนว่านจินรับปากเป็นมั่นเหมาะว่าจะดูแลนางให้ดีนางจึงสามารถขึ้นไปนั่งบนรถม้าสำเร็จขากลับนางจะต้องไปตรวจดูอาการของท่านย่าไฮจือด้วยชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเองตอนที่126ไฮจือนำย่าของเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองอากาศตอนนี้หนาวเย็นนักบ้านในหมู่บ้านเหลียงซุยไม่ได้แน่นหนาไม่อาจทนต่อความหนาวได้อีกทั้งท่านย่าอยู่คนเดียวพวกเขาประหยัดเงินแม้กระทั่งเตาผิงไฟก็ยังไม่ยอมซื้อไฮจือจึงตัดสินใจรับท่านย่าของเขามาอยู่ในเมืองด้วยกันเริ่มแรกเฉียนว่านจินมอบห้องด้านหลังให้เขาอยู่นำเตียงผ้าห่มและเตาผิงมาให้ทั่วทั้งห้องจึงอบอุ่นและเหมาะให้ท่านย่าของเขาอยู่ในหน้าหนาวเช่นนี้เมื่อหลิวอี้เชิงมาถึงไฮจือกำลังล้างเหยือกอยู่ตรงประตูเงยหน้าขึ้นมาเขาเห็นเด็กหญิงตัวน้อยเดินเข้ามาทางด้านหลังประตูของภัตตาคารเขาจึงยืดหลังตรงเผยสีหน้าแปลกใจเป่าเป้ยเจ้ามาถึงที่นี่ต่อให้นางถูกห่อไว้ด้วยเสื้อหนาวหลายชั้นดูเหมือนเกี๊ยวห่อใหญ่ครึ่งใบหน้ายังถูกปิดเอาไว้ยาวลงมาถึงลำคอไฮจือก็ยังจดจำนางได้ในเว็บแรกเฉียนว่านจินกระแอมเขายืนอยู่ด้านหลังเป่าเป้ยไม่เห็นเขาหรืออย่างไรเจ้านายของเจ้าที่เจ้าต้องอาศัยพึ่งพาอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เท่าแก่น้อยได้ยินเสียงกระแอมแล้วไฮจือคล้ายเพิ่งเห็นเฉียนว่านจินเขารีบทักทายเจ้านายอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนช่างแตกต่างจากสีหน้าแปลกใจเมื่อเขาเห็นหลิวอี้เชิงพี่ไฮจือข้าได้ยินว่าท่านนำท่านย่ามาอยู่ที่นี่ด้วยข้ามาตรวจอาการของนางวันนี้หลิวอี้เชิงเดินเข้ามาได้ไฮจือพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นเขาวางเหยือกไว้ด้านหนึ่งแล้วเชิญให้คนเข้ามาข้าเพิ่งรับท่านย่ามาเมื่อวานตอนนี้นางทานยาชุดที่3แล้วเพราะเจ้าไม่ได้บอกข้าว่าควรหยุดยาเมื่อไหร่ท่านย่าจึงไม่กล้าหยุดทานยา
ว่าแล้วก็เผยยิ้มกว้าง เป่าเป้ยเจ้ามีฝีมือมากจริงๆยาชุดแรกที่เจ้าจัดให้กินได้3 วันแรก3 วันเท่านั้นท่านย่าไอเอาเสมหะออกมาสีใสวันที่2นางก็มีอาการดีขึ้นมากตอนนั้นพวกเราไปที่บ้านตระกูลเฉินเพื่อขอบคุณเจ้าใครจะรู้ว่าเจ้าเดินทางกลับแล้วไห้จือมีคำพูดมากมายอยากพูดอยากบอกความรู้สึกแปลกใจที่มีต่อเด็กหญิงตัวน้อยแต่เขาพูดไม่ค่อยเก่งแต่ก็ยังสามารถพูดได้ไม่หยุดเข้ามาในเรือนที่ไห้จือและย่าอาศัยอยู่ไฟในเตาผิงยังไม่ดับใบหน้าสัมผัสความอบอุ่นขับไล่ความเย็นจากด้านนอกออกไปท่านย่าไห้จือกำลังนั่งอยู่ข้างเตาผิงเผยยิ้มสีหน้าดีใจแววตาฉายความแปลกใจนางสงสัยว่าเด็กหญิงตรงหน้านางดูอายุน้อยนักทว่าเด็กหญิงกลับมีวิชาแพทย์ล้ำเลิศข้ารู้แล้วว่าทำไมไห้จือถึงดีใจนักเพราะเป่าเป้ยมานี่เองท่านย่าร่างกายของท่านเป็นอย่างไรบ้างแล้วยังมีอาการเจ็บหน้าอกหรือไม่หลิวี่เชิงเดินมาใกล้เตาผิงนั่งลงบนเก้าอี้ที่ไห้จือยกมาให้หลิวี่เชิงถอดผ้าปิดหน้าแล้วบอกต่อว่าข้าคิดว่าท่านดูดีขึ้นมากข้าขอจับชีพจรผู้ดูว่าท่านหายดีแล้วหรือยังได้เจ้าลองตรวจดูแล้วบอกให้ไห้จือไม่ต้องเป็นห่วงร่างกายของข้ารู้ดีว่าแข็งแรงกว่าเดิมยาที่เจ้าเขียนไว้ให้ดีมากจริงๆหลิวี่เชิงนำมือของท่านย่าไห้จือมาวางบนหน้าตักของตนเองแล้วปลายนิ้วสัมผัสนุ่มนวลถึงชีพจรจะไม่ได้แข็งแรงนักแต่จังหวะเต้นราบเรียบนุ่มนวลชะโงกมองสีลิ้นและดมกลิ่นช่างเป็นการตรวจที่ละเอียดนักไห้จือยืนอยู่ข้างกายเป่าเป้ยนิ้วมือลอบบิดกันแน่นสายตาคอยมองท่าทางของเป่าเป้ยเป็นกังวลแทนนางเมื่อเห็นนางขมวดคิ้วเฉียนว่านจินไม่ได้เดินเข้าไปในบ้านแต่เขายืนพิงขอบประตูอยู่จากตรงนั้นเขายังสามารถเห็นสีหน้าของเป่าเป้ยได้ใบหน้าขาวนวลผุดผ่องถูกฉาบด้วยแสงไฟจากเตาผิงทาบแก้มอมชมพูไว้ในตาดำคลับสลับขาวกำลังโค้งเป็นเสี้ยวพระจันทร์น่ารักนักยังมีขนตางอนหนาเมื่อนางหลุบตาลงขนตางอนจะสั่นไหวให้เกิดเงาสีเทาทาบอยู่ใต้ดวงตาคู่นั้นทันใดนั้นเฉียนว่านจินรู้สึกคันยุบยิบเขาอยากยื่นปลายนิ้วไปสัมผัสขนตางอนสีดำเพื่อดูว่ามันบอบบางถี่ยิบแค่ไหนแต่สิ่งที่ดึงดูดเข้ามากที่สุดนั้นคือนิสัยใจคอของนางเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้สูงวัยหรือเมื่อนางตรวจอาการให้คนแปลกหน้าก็มักมีรอยยิ้มบางใจเย็นและละเอียดรอบคอบพูดกับคนที่มาให้นางตรวจด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลไม่เคยเห็นนางใจร้อนสักทีต่อให้ยิ่งมีคนมากมายให้นางต้องเหน็ดเหนื่อยเฉียนว่านจินก็ไม่เคยเห็นนางมีสีหน้าหงุดหงิดทว่านางกลับมีความสุขฝึกวิชาแพทย์รักษาคนให้หายดีสามารถหยุดยาได้แล้วฝีในปอดไม่ได้อักเสบอีกไม่มีการติดเชื้อตราบใดท่านดูแลตนเองอย่างดีก็จะไม่มีปัญหาอะไรแปลว่านางไม่ต้องมาตรวจท่านย่าไห้จือแล้วเป่าเป้ยเจ้าไม่เขียนใบสั่งยาให้หรือท่านย่าหรือว่าท่านหายดีแล้วไห้จือสีหน้าท่าทางไม่อยากเชื่อนักอาการฝีในปอดครานั้นเขาได้ถามวิธีการรักษาของท่านหมอในเมืองจึงรู้ว่ามีขั้นตอนยุ่งยากจนให้ท่านหมอหลายคนปวดศีรษะเพราะฝีในปอดนั้นไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าอาจมีอาการขึ้นมาได้อีกถ้าไม่ดูแลสุขภาพให้ดีและอาจลุกลามจนติดเชื้อแต่มีบางคนที่หายดี
ส่วนใหญ่เป็นคนมีฐานะ สามารถซื้อหายาราคาแพงมากินเขาไปซื้อหายามาให้ท่านย่ากินจนครบ3 ชุดจ่ายเงินไปไม่ถึง1 ตำลึงด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเชื่อแต่มันน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้วปกติถือว่ามีอาการดีขึ้นมากแต่จะต้องคอยดูแลร่างกายหลังหยุดทานยาทุกตัวมีผลข้างเคียงพยายามไม่กินยาเป็นดีเวลานี้ยาไม่มีประโยชน์เท่าอาหารบำรุงที่ดีควรทานอาหารที่มีน้ำและย่อยง่ายถ้าท่านยังไม่รู้ว่าอาหารอะไรดีสำหรับปอดควรสอบถามจากพ่อครัวในภัตตาคารให้จื่อพยักหน้าข้าจะจดจำไว้ขอบคุณมากเป่าเป้ยข้าก็อยากขอบคุณเจ้าโรคนี้ข้าเป็นมานานเจ็บปวดไม่น้อยหลังข้าหายดีข้ารู้สึกถึงความหวังบางทีข้าอาจมีโอกาสได้เห็นไฮจือแต่งงานมีครอบครัวท่านย่าไฮจือยิ้มทว่าในตาเริ่มแดงลิวี่เชิงตบหลังมือของนางเบาๆเผยยิ้มได้เจ้าค่ะท่านย่าจะต้องอายุยืนยาวแน่นอนหลังจากนั้นไม่เพียงได้เห็นไฮจือแต่งงานยังได้อยู่เป็นเพื่อนหลานชายอีกด้วยจะต้องมีความสุขมากข้าแก่แล้วได้แต่รอให้ถึงวันนั้นเมื่อตรวจอาการเสร็จหลิวอี้เชิงลุกขึ้นยืนบอกลานางจะต้องรีบกลับบ้านมิเช่นนั้นท่านปู่และท่านย่าจะเป็นห่วงได้เป่าเป้ยเจ้ารอเดี๋ยวข้ายังไม่ได้จ่ายค่ารักษาให้เจ้าก่อนหน้านี้ข้ารับเงินค่าจ้างมาเมื่อหลายวันก่อนข้าจะให้เจ้าบางส่วนก่อนที่เหลือรอให้ข้าเก็บเงินได้แล้วข้าจะนำไปให้เจ้าอีกตกลงไหมท่าทางไฮจือเป็นกังวลเขารู้ว่าเป่าเป้ยไม่ได้คิดค่ารักษาท่านย่าให้เขารู้สึกอับอายแล้วได้ค่ารักษา50 อีแปะเท่านั้นท่านค่อยให้ค่าเมื่อท่านไม่ขัดสนแล้ว50 อีแปะไม่เพียงไฮจือที่เบิกตากว้างท่านย่าของเขาก็เช่นกันใช่ข้าไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินอีกอย่างท่านไม่อาจหนีไปไหนได้ข้าจะให้เฒ่าแก่น้อยหักเงินของท่านทีละนิดทุกเดือนแววตาซุกซนขี้เล่นกระพริบตาให้ไฮจือได้ข้าจะให้เจ้าเดี๋ยวนี้เลยนับเหรียญจนครบ50 อีแปะก็ค่อยนำมาใส่ในมือขาวผ่องของเป่าเป้ยได้แต่มองตามหลังนางและเฒ่าแก่น้อยจนจากไปไกลแววตาของไฮจือเปลี่ยนเป็นล้ำลึกเป่าเป้ยยังไม่รู้ว่าตั้งแต่นางรักษาท่านย่าของเขาได้นั้นนางยังได้จุดประกายความหวังในใจและสร้างความหวังใหม่ในชีวิตของเขาด้วยบนโลกนี้ไม่ได้อยู่เพียงเพื่อหาเงินมาประทังความหิวโหยแต่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่เขาต้องการและอยู่เพื่อตนเองนี่คือชีวิตเส้นทางชีวิตที่เขาอยากเดินไปนั้นในวันหนึ่งเพียงหวังว่าเมื่อนางต้องการอะไรเมื่อนั้นเขาจะมีความสามารถพอทำเพื่อนางได้ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเองตอนที่127ในตรอกเล็กตรงข้ามกับภัตตาคารว่านจิน2 คนกำลังยืนหลังแนบกำแพงสายตาของพวกเขาจับจ้องไปยังฝั่งตรงข้ามด้านนอกภัตตาคารหลิวอี้เชิงไม่ได้กลับบ้านทันทีนางกำลังซื้อขนมพุทราที่ท่านย่าชอบกินจากร้านขนมยังมีขนมเปี๊ยะที่ท่านแม่และท่านอาสะใภ้ชอบกินนางซื้อส้นรองเท้าหนาหลายคู่ให้ทุกคนในบ้านยังซื้อถั่วทอดให้บุรุษที่บ้านทั้ง3 คนสุดท้ายหลิวอี้เชิงก็มาหยุดอยู่หน้าร้านผ้าซื้อผ้าฝ้ายใหม่น้ำหนัก20 ชั่งมากองไว้ในรถม้าซื้อของมากมายแล้วเจ้าล่ะทำไมถึงไม่คิดซื้อให้ตนเองบ้างเฉียนว่านจินถามข้าไม่ต้องซื้อหรอกท่านปู่ท่านย่าท่านพ่อท่านแม่ท่านอาสะใภ้จะเป็นคนเตรียมของให้ข้าเองหลิวอี้เชิงยิ้มถ้าข้าซื้อให้ตนเอง
พวกเขาก็จะไม่มีโอกาสทำของเหล่านั้นให้ข้าแล้ว ความจริงนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลิวอี้เฉิงไม่เคยซื้ออะไรเพื่อตนเอง ในตรอกเล็กนั้นพวกเขาเห็นรถม้าขับมุ่งออกนอกเมืองพวกเขาจึงเคลื่อนไหวรวดเร็วตามไปเงียบๆสุดท้ายเมื่อพวกเขาเร่งความเร็วเดินทางล่วงมาก่อนรถม้าพบที่ซ่อนตัวเป็นโขดหินใหญ่ต้าหงรีบดูเร็วว่าชุดของข้าเป็นอย่างไรสมจริงหรือไม่ดูน่าสงสารหรือยังบุรุษผู้นั้นจัดแจงเสื้อผ้าให้เข้าที่เสื้อผ้าดูสกปรกฉีกขาดช่างดูสมจริงผู้คนมากมายเห็นเข้าแล้วต้องสงสารเจ้าแน่ใจนะว่าเจ้าจะทำอย่างนี้เสียงของสตรีผู้นั้นเย็นชาไร้ความรู้สึกและจะให้ข้าทำอย่างไรข้าลอบตามนางมานานกว่าครึ่งเดือนวันนี้เพิ่งมีโอกาสข้าไม่อาจพลาดอีกข้าไม่อยากนอนบนถนนแล้วเพื่อให้การสวมรอยเป็นผู้อพยพดูสมจริงพวกเขาสุดท้ายต้องเดินเท้ามาถึงเมืองชางอู่กินนอนอยู่บนถนนทุกวันมีเงินตำลึงในถุงเสื้อแต่ไม่กล้าเข้าไปเปิดห้องในโรงเตรียมด้วยเกรงว่าฐานะของพวกเขาจะถูกเปิดเผยพวกเขาเฝ้าติดตามเจ้านายคนใหม่ไม่อยากให้เจ้านายคนใหม่มาชี้หน้าเขาได้ว่าโอ้ข้าเพิ่งเห็นเจ้าเดินเข้าออกโรงเตรียมในเมืองอีกทั้งยังอยู่ในห้องรับรองพิเศษอีกโอ้นั่นอาจทำให้พวกเขาหน้าแตกนายท่านบอกว่าพวกเขาจะต้องดูน่าสงสารไว้แล้วจะถูกรับเข้าไปอยู่ด้วยเขาตอนนี้ทำตัวน่าสงสารย่ำแย่ยิ่งกว่าขอทานเสียอีกแล้วแซงทำเป็นหมดสตินอนอยู่กลางถนนในฤดูหนาวเขาอาจตายได้ถ้าไม่มีคนช่วยถ้าเจ้านายคนใหม่เป็นอย่างที่นายท่านบอกเอาไว้ว่าเจ้านายคนใหม่ของพวกเขาเป็นคนใจดีนุ่มนวลน่าจะต้องช่วยเหลือเขาจะฉวยโอกาสนี้ติดตามเจ้านายคนใหม่เรื่องอื่นๆก็จะง่ายขึ้นเสียงฝีเท้าม้าใกล้เข้ามาแล้วพวกเขามาแล้วเจ้าลองดูก็ได้สตรีที่มาด้วยกันบอกแล้วยกเท้าถีบเขาจากด้านหลังข้าบอกเจ้าหลายครั้งแล้วว่าอย่าเรียกเขาว่าต้าหงเสี่ยวหลันมารดามันเถอะลอบลงมือลับหลังบุรุษผู้นี้อยากเหลียวหลังไปมองแต่รถม้าปรากฏสู่สายตาของเขาแล้วเขาจึงต้องหลับตาแซงเป็นหมดสติอยู่บนถนนสตรีด้านหลังโขดหินเคลื่อนตัวไปซ่อนในที่ใหม่นายน้อยคุณหนูหลิวมีคนหมดสติอยู่ข้างหน้าขอรับพวกท่านอยากหยุดรถม้าหรือไม่ต้าหวงควบคุมรถม้าเขาจึงเป็นคนแรกที่เห็นคนร่างกายบิดไปมาไม่อาจเห็นชัดเจนแต่เสื้อผ้าขาดแลดูสกปรกจนแทบจดจำสีเก่าไม่ได้คล้ายว่าเขาเป็นขอทานที่กำลังแข็งตายแล้วหลิวอี้เชิงยื่นมือมาเลิกผ้าม่านให้อากาศเย็นภายนอกไหลเข้ามาเฉียนว่านจินพานตัวสั่นเทาอยากปิดผ้าม่านหยุดก่อนให้ข้าลงไปดูรถม้าค่อยๆชะลอจนหยุดลงข้างทางม้าเตะเท้าไปมาพ่นลมหายใจเจ้านี่นะชอบลงไปดูเรื่องเช่นนี้นักอากาศเย็นคนมานอนหมดสติอยู่ตรงนี้บางทีอาจตายแล้วไม่เห็นมีอะไรน่าดูรีบกลับมาขึ้นรถม้าเถอะเฉียนว่านจินไม่ค่อยพอใจเมื่อเห็นเป่าเป้ยเดินลงจากรถม้าเขาจึงต้องกระโดดตามลงมาแล้วทำไมต้องเร่งรีบด้วยรอข้าก่อนเผื่อว่าเขาแซงเป็นหมดสติลักพาตัวเจ้าไปเจ้าก็ไม่มีโอกาสหนีแล้วนะปากว่าพลางเฉียนว่านจินสาวเท้ามาเดินข้างกายเด็กหญิงเดินนำหน้าไปครึ่งก้าวให้เป่าเป้ยเดินอยู่ด้านหลังของเขา1 ก้าว2 ก้าวใกล้อีกใกล้อีกดวงตาของคุณผู้นั้นปิดสนิทกำลังนับฝีก้าวของอีกฝ่ายเพื่อกะระยะอีก3 ก้าวห่างจากเขาจู่ๆฝีเท้าก็หยุดเสียอย่างนั้นหลิวอี้เชิงคว้าเฉียนว่านจินที่กำลังจะก้าวเข้าไปใกล้อีกปากของนายน้อยกำลังเปิด
ทว่ามือของเขากลับถูกเป่าเป้ยหยิกไว้ก่อนเพื่อให้เขาหุบปากเฉียนว่านจินแปลกใจมือของนางนุ่มและอุ่นอยู่ในมือของเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดสักนิดแม้นางหยิกเขาแรงแค่ไหนแต่สัมผัสของนางส่งไปถึงก้นบึ้งของหัวใจคล้ายว่าเป็นหัวใจของเขาที่ถูกนางหยิกแต่สายตาของหลิวอี้เชิงไม่ได้ละไปจากบุรุษที่กำลังนอนอยู่บนพื้นนางยืนเฉยชั่วครู่หนึ่งมือข้างหนึ่งขยับเล็กน้อยแป้งที่แทบจะมองไม่เห็นถูกโปรยออกมาลมพัดพาแป้งผงลอยไปหาบุรุษผู้นั้นแล้วหลิวอี้เชิงดึงเฉียนว่านจินให้เดินกลับขึ้นไปบนรถม้าไปเฉียนว่านจินแปลกใจแต่เมื่อครู่นี้นางไม่ให้เขาส่งเสียงเขาจึงหุบปากมีอะไรค่อยถามนางถึงเป่าเป้ยอายุน้อยนางไม่เคยทำอะไรผลีผลามและจะไม่ทำอะไรเกินเลยได้ยินเสียงรถม้าเคลื่อนจากไปบุรุษที่กำลังนอนอยู่บนพื้นหนาวสั่นเจ้านายคนใหม่ของเขาใจดีอย่างที่นายท่านบอกอย่างนั้นหรือให้เขาเศร้าใจนักคนลงมาแล้วกลับมองเขาเฉยทิ้งเขาไว้ที่นี่ต่อให้เขาเป็นคนชั่วช้าเมื่อได้มาพบเห็นคนเช่นนี้ก็จะมอบอาหารให้คนขอทานถ้าเขาเกิดพบคนขอทานนอนอยู่ข้างถนนในอากาศหนาวเช่นนี้เขาก็ไม่อาจใจแข็งแผนแรกล้มเหลวได้แต่กลด่าในใจเมื่อเขาหันกลับมาและอยากขยับลุกขึ้นเขาจึงรู้ทันทีว่าตนเองไม่อาจขยับริมฝีปากเพื่อร้องขอให้ช่วยก็ไม่อาจเปล่งเสียงให้ตายสิตาหงเจ้าอยู่ที่ไหนรีบมาช่วยข้าเร็วสตรีที่ซ่อนตัวอยู่ห่างออกไปเฝ้ามองเหตุการณ์ตรงหน้ามาตลอดนางไม่พลาดแม้กระทั่งความเคลื่อนไหวของฝ่ามือเล็กนั้นเว่ยหงถอนหายใจแล้วออกมาจากที่ซ่อนเป้าหมายระแวดระวังกว่าที่เราคิดไว้พวกเราประเมินนางต่ำไปหมายความว่าอย่างไรบุรุษผู้นั้นขยับปากสีหน้าบิดเบี้ยวทว่าไม่มีเสียงเว่ยหลันได้แต่กรอกตาถามสตรีผู้นั้นแล้วคิดว่าเจ้าได้เปิดเผยตัวแล้วนางรู้สึกว่าเจ้าน่าสงสัยนางจึงจากไปเว่ยหงยังกล่าวต่อว่าโอ้ก่อนไปนางยังมอบยาให้เจ้าด้วยเว่ยหลันไม่เพียงอยากต่อว่าเท่านั้นแผนนี้ล้มเหลวคราวหน้าเจ้าไม่อาจลงมือลวกอีกฝ่ายฝีมือไม่เลวเลยเจ้าอยากเอาชนะใจนางเจ้าต้องลองหาทางสองมือกอดอกไว้แล้วสายตาก็มองไปยังเส้นทางที่รถม้ามุ่งหน้าไปตาหงเจ้าช่วยข้าก่อนได้หรือไม่แล้วค่อยถอนหายใจในรถม้าหลังจากมาไกลแล้วเฉียนว่านจินถามเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนใจจากมาเล่าบุรุษผู้นั้นน่าสงสัยการเต้นของหัวใจแข็งแรงและมั่นคงถ้าเขาเป็นคนหมดสติหรือใกล้แข็งตายจังหวะเต้นของหัวใจไม่ใช่แบบนี้มือของเขายังยื่นออกมาถึงผิวจะสกปรกแต่เล็บมือกลับสะอาดมากเจ้าเคยเห็นเล็บมือของขอทานที่สะอาดหรือไม่เจ้ายืนห่างจากเขาขนาดนั้นยังสามารถรู้สึกได้ถึงการเต้นของหัวใจของเขาเฉียนว่านจินเบิกตากว้างคล้ายว่าเขากำลังเห็นผีเป่าเป้ยเจ้าเป็นมนุษย์ใช่หรือไม่ You read 666.co